นี่เป็นผลงานปลารวมรอบที่3นะครับ รอบแรกรอบ2เอาขึ้นมาเก็บแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้นาดูนะปลาก็ยังมีอ้วนๆขึ้นมาอยู่นะครับรอบที่3นะครับนี่ไม่ใช่รอบที่2นะครับรอบแรกรอบ2ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเอาขึ้นมาให้แม่ทำกับข้าวแล้วนะครับ แล้วก็แบ่งญาติพี่น้องกินนะครับโอเคนะครับผมดึกแล้วนอนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ